สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้หัวแรงแก๊สนะครับคำว่าหัวแรงนี่ก็คืออุปกรณ์เครื่องมือชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับในงานซ่อมพวกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ราย วงจรนะครับจะใช้คู่กับตะกั่วแบตเตอรี่นะครับส่วนมากหัวแรงเนี่ยเราก็จะใช้แบบที่มีไฟฟ้ากันนะครับก็คือใช้ในสถานที่ครับแต่สำหรับบางสถานที่เราอาจจะไม่มีไฟฟ้านะครับเราจำเป็นจะต้องพึ่งหัวแรงชนิดนี้ซึ่งเป็นหัวแรงชนิดใช้แก๊สเติมนะครับซึ่งหากแก๊สหมดเราก็สามารถซื้อแก๊สกระป๋องมาเติมได้ครับเหมือนกับไฟเช็คที่ว่าเติมแก๊สได้อะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการทำงานนะครับว่ามันจะทำงานยังไงอันดับแรกนะครับเปิดวาล์วตัวนี้นะครับใช้ไฟเช็คจุดล่อเข้าไปครับถ้าหากว่ามันแรงเกินก็เบาหน่อยเพื่อจะให้มันติดเห็นไหมครับตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันติดแล้วตอนนี้ติดแล้วครับเราก็พยายามดูครับดูว่าไส้มันเริ่มแดงหรือยังครับเนี่ยดูครับมันจะค่อยๆไส้มันก็จะเริ่มแดงนะครับมันจะเริ่มแดงเราก็เบาครับเบาแก๊สเบาไปทีละนิดนะครับต้องเบาให้มันเผาไว้ไส้มันแดงทั่วแล้วก็เบาครับจะสังเกตว่าตอนนี้ไส้มันแดงแล้วก็ไฟที่ว่าเคยติดเป็นไฟออกมามันก็จะดับไปแล้วจะเหลือแต่ไส้แดงๆแล้วคราวนี้เราก็หัวเนี่ยมันก็จะเริ่มร้อนตอนนี้เราสามารถปรับระดับได้นะครับปรับร้อนมากร้อนน้อยอะไรครับอย่างเงี้ยผมปรับร้อนสุดเลยไส้มันจะแดงมากก็คือเหมือนกับเพิ่มความเร็วความแรงความร้อนของหัวแก๊สนะครับสังเกตดูครับผมจะลองเยกับน้ำยาเห็นไหมครับลองบัดกีดูเห็นไหมครับมันจะใช้งานได้แล้วตอนนี้ยิ่งเราเร่งเท่าไหร่ก็ความร้อนมันก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับอันนี้ผมจะเร่งให้สุดเลยครับถ้าหากว่าเราจะเลิกใช้งานเราก็แค่ปิดวาล์วตัวนี้ครับมันก็ลดลงเรื่อยๆครับความร้อนจะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วก็ปิดสนิทไส้มันก็จะดับไปเลยครับครับสำหรับถนนราคาตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก200-300 บาทนะครับแล้วแต่ร้านแต่ว่ามันจะสะดวกมากในการใช้นอกสถานที่โดยไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้านะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ